สุนัขตามติดเจ้าของที่เมาสุราจนทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเข้าไปยังรถพยาบาลจนถึงห้องฉุกเฉินตอกย้ำความเป็นเพื่อนซีที่สุดของมนุษย์หลังจากชายชาวเมืองซิมโปเต้ตอนกลางของเปรูเมาเหล้าจนสภาพดูไม่ได้และศีรษะได้รับความกระทบกระเทือนรถพยาบาลได้เข้ามารับตัวเขาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่เรื่องสุดน่ารักเกิดขึ้นขณะเดินทางเนื่องจากสุนัขทั้งสองของเขาพากันกระโดดขึ้นไปบนรถพยาบาลด้วยสุนัขสีครีมและสีน้ำตาลทั้งสองตัวนี้เดินไปมารอบเตียงที่เจ้าของนอนหมดสติอยู่ภายในรถพยาบาลขณะที่รถพาคนเจ็บเดินทางไปยังโรงพยาบาลกาเลต้าและจากภาพนี้ก็เห็นได้ชัดว่าสุนัขรู้สึกกังวลว่าอาจเกิดเรื่องไม่ดีกับเจ้าของจึงมีตัวหนึ่งพยายามเลียบริเวณใบหน้าของเขาตลอดเวลาและเมื่อเจ้าหน้าที่เข็นคนเจ็บเข้าไปยังห้องฉุกเฉินสุนัขทั้งสองตัวก็วิ่งตามและพยายามกระโดดขึ้นเตียงตลอดเวลา